งนี้ขอมอบให้กับนักเดินทางทุกท่านซึ่งอนาคตที่จะไปเจออะไรก็แล้วแต่เป็นความหมายของแต่ละชีวิตแต่ละบุคคลขอบคุณครับถนนคนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ประเด็นจอดกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเธอขอบฟ้าดอกนางส่งเวลาว่าชีวิตเก่ายังเดินบนถนนคนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ประเด็นจอดกระเป๋ามีความสุขทุกท่านนะครับเรือนจำจังหวัดเลยเยี่ยม